สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมแกลลอนประมาณ3 ลิตรครึ่งนะครับผมใส่น้ำยาเป็นน้ำยาล้างจานนะครับผมทีนี้จะนำมาทำเป็นกระถางต้นไม้ครับปลูกครับผมดีกว่าทิ้งไปนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนน้ำยาล้างจานครับ